กี่รอยน้ำตาที่รินไหลกี่พายุสนับสนุนโดยโยเกิร์ตริชเชสมาพร้อมกาโนล่าที่เซเว่นจัดเลย คุณจ้า มีอะไรเปล่าคะ แอร์ห้องผมเสีย ขอนอนด้วยคนนะ แท็บหลับหรือยัง ค่ะ แล้วปกติเวลาคุณนอนเนี่ย คุณนอนเปิดไฟแบบนี้เหรอ ค่ะ ไงออกมาเดินเล่นเหรอ กงใช่ครับผมนอนไม่ค่อยหลับอะครับ ก็เลยออกมาเดินเล่น แล้วกงล่ะครับ เหมือนกันนะนอนไม่หลับนี่ก็เดินอยู่พักหนึ่งแล้ว มันก็ยังไม่ได้อะสงสัยว่าจะดื่มน้ำชามากไป คืนนี้ รับรองได้ว่าจะต้องนั่งเล่นเกมอยู่ตรงนี้จนถึงเช้าอ่ะ ถึงเช้าเลยเหรอครับกง อืม ผมว่ากงเปลี่ยนเข้าไปนั่งเล่นเกมในบ้านไหมครับ ตรงนี้มันร้อนแล้วก็ยุงเยอะด้วยครับ ข้างในเนี่ยเปิดแอร์เย็นสบายครับกง กงชอบอยู่ข้างนอกมากกว่านะ นั่งข้างนอกนี่มันก็ได้เห็นอะไรได้เยอะดี ถ้างั้นผมง่วงแล้วครับกงผมกลับไปนอนก่อนนะครับ จ้า ในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่แน่นอนหรอกนะ กงหมายถึงอะไรครับ ก็หมายถึงสิ่งที่คงกำลังพูดอยู่นี่แหละ โตแล้วนะจ๊ะ เป็นถึงผู้บริหารบริษัทประกัน ถ้าคิดแค่นี้ไม่ได้แล้วจะไปดูแลบริษัทได้ยังไง ถ้ากงหมายถึงเรื่องบริษัทเนี่ยผม ฟังไว้นะจ๊ะ งานประกันไม่ใช่สักแต่ว่าพูดดี วาดฝันให้คนเขามาซื้อประกัน แต่คนที่ซื้อประกันเนี่ยเขาหวังว่าจะฝากอนาคต ฝากผีฝากไข้ไว้กับเรา งานประกันเป็นงานที่เกี่ยวกับความใส่ใจ ห่วงใยดูแลแล้วถ้าดูแลคนใกล้ตัวไม่ได้เนี่ยใครที่ไหนเขาจะไว้วางใจให้ดูแลชีวิตของเขา เรื่องนี้ผมก็รู้อยู่แล้วครับกงไม่งั้นผมจะดูแลลูกค้าของบริษัทเราทุกคนเป็นอย่างดีได้ยังไงครับ ถ้าอีกหน่อยจะเสียอะไรไปแล้วก็ อย่าหาว่ากงไม่เตือนกันแล้วกันนะ
คนไหนครับ นอนไม่หลับเหรอ หลับค่ะ คุณไหนครับ มีอะไร ยังไม่นอนอีกเหรอจ๊ะ แหม ฉันก็แค่จะโทรมาบอกว่า ถ้าเกิดยังไม่นอนเพราะว่ารอลูกชายฉันเนี่ยนะ ไม่ต้องรอแล้วล่ะจ้า เพราะว่าลูกชายของฉันเนี่ยเขานอนกับภรรยาของเขาไปเรียบร้อยแล้วจ้า แค่นี้นะจ๊ะ เย็นนี้เลิกงานแล้วแวะมาหาพี่ด้วยกันแล้วกันนะ คุณหยามผมมากเลยนะแพน เจอการ์ดใบเนี้ยเสียบไปที่ประตูค่ะ นนทีก็คงอยากจะอวยพรลูกมั้งค่ะ เก็บการนี้ไว้เองแล้วกัน อยากจะให้แปลงโฉมลูกนกของบ้านเนี่ยให้เป็นหงส์ที่งามสง่าเลยค่ะ จะเอาแบบระดับเบสิกหรือว่าจะเอาแบบหงชนหงค่ะ ไม่ต้องเกรงใจ มันเป็นหน้าที่ของคุณลำแพนอยู่แล้ว คุณลำแพนเนี่ยเขารักงานบริการค่ะ ในชีวิตที่เคยสวยงามดังทะเลยามตะวันส่องมา แต่เหมือนโชคชะตาช่างใจร้าย ไม่เคยคิดว่าชีวิตหนึ่งจะต้องเจอเรื่องราวตั้งมากมาย มากเกินหัวใจคนหนึ่งจะรักมัน กี่รอยน้ำตาที่รินไหลกี่พายุร้ายที่พัดเข้ามาช่วงชีวิตหนึ่งที่มันอ่อนล้าไม่นานคงผ่านพ้นไป บอกกับหัวใจว่าต้องไม่แพ้บอกตัวฉันเองว่าฉันยังไหวจะเจ็บและช้ำสักไรจะรอวันที่ฟ้าเป็นใจต้องมีสักวัน วันหนึ่งกูจะทำให้มึงแพ้ยิ่งกว่ากู คุณทำแบบนี้กับผมได้ยังไง โอ้ยพายุ